ถ้าคุณอายุเลย35แล้วยังไม่มีเงินเก็บเป็นชิ้นเป็นอันข่าวร้ายคือวิธีออมเงินแบบค่อยเป็นค่อยไปที่กูรูสอนกันมันใช้กับคุณไม่ได้แล้วครับเพราะเวลาของคุณไม่เหลือพอให้เดินแบบคนที่เริ่มตั้งแต่22ข่าวดีคือคุณยังรอดได้ถ้าคุณกล้าใช้5กฎเหล็กที่คนส่วนใหญ่ใจไม่แข็งพอจะทำนี่ไม่ใช่คลิปปลอบใจว่าเริ่มเมื่อไหร่ก็ไม่สายบางเรื่องมันสายจริงและการยอมรับว่าสายคือจุดเริ่มต้นของการรอดคนส่วนใหญ่พังตรงนี้เพราะมัวหลอกตัวเองว่าขอแค่ประหยัดกาแฟขอแค่หยอดกระปุกขอแค่ DCA เดือนละนิดแล้วอนาคตจะดีเองตื่นก่อนครับถ้าคุณเริ่มช้าคุณไม่ได้ต้องการวิธีเก็บเงินแบบนุ่มนวลคุณต้องการการผ่าตัดชีวิตแบบไม่ใช้ยาชาเพราะปัญหาไม่ได้อยู่ที่คุณไม่รู้ว่าต้องออมแต่คุณยังไม่ยอมรื้อระบบชีวิตที่ทำให้เงินไหลออกทุกวันสำหรับคนที่เพิ่งติดตามใหม่นี่คือ Money Control ช่องสำหรับคนที่ไม่อยากเป็นเหยื่อของเงินคนรอบตัวและโลกทุนนิยมที่ไม่เคยปราณีใครกดกระดิ่งไว้ตอนนี้เลยครับเพราะเนื้อหาแบบนี้ไม่ใช่ฟังเพื่อเพลินแต่ฟังเพื่อเอาตัวรอดก่อนชีวิตจะลากคุณไปไกลกว่านี้คลิปนี้คุณจะได้5กฎสร้างตัวของคนเริ่มช้าไม่ใช่ทฤษฎีลอยๆแต่เป็นโรดแมปสำหรับคนวัยเลย35ที่ต้องเร่งเงินโดยไม่พึ่งโชคและมีข้อหนึ่งในคลิปนี้ที่คนส่วนใหญ่จะไม่อยากยอมรับเพราะมันไม่ได้เกี่ยวกับการลงทุนแต่มันเกี่ยวกับคนที่คุณยังยอมให้เขาดูดชีวิตอยู่ถ้าคุณกล้าฟังจนจบคุณจะเห็นชัดว่าวิธีเก็บเงินที่แท้จริงของคนเริ่มช้าไม่ได้เริ่มจากบัญชีธนาคารแต่มันเริ่มจากการฆ่าอีโก้ของตัวเองก่อนคุณจะเร่งเงินคุณต้องหยุดเลือดไหลเพราะถังที่รั่วต่อให้เทน้ำเร็วแค่ไหนมันก็ไม่เต็มคุณอาจคิดว่าปัญหาคือรายได้ยังน้อยแต่บางทีปัญหาจริงคือคุณยังใช้ชีวิตเหมือนคนที่มีเวลาเหลืออีก30 ปีให้ลองผิดลองถูกลองมองชีวิตตัวเองแบบหมอฉุกเฉินอะไรที่ไม่จำเป็นต่อการรอดต้องถูกตัดออกก่อนไม่ใช่ค่อยคุยทีหลังกฎที่1ทุบอีโก้เพื่อปลดกระแสเงินสดครับภาพที่เจอบ่อยมากคือคนวัย35เงินเดือน 35,000 ถึง 60,000 บาทแต่ชีวิตถูกล็อกด้วยคอนโดรถผ่อนมือถือร้านอาหารและภาพลักษณ์ว่าเรายังไหวเขาไม่ได้จนเพราะไม่มีรายได้เขาจนเพราะรายได้ทั้งหมดถูกใช้เพื่อปกป้องภาพตัวเองในสายตาคนอื่นลองนึกถึงผู้ชายคนหนึ่งที่เพิ่งรู้ตัวตอน37ว่าเงินเก็บมีไม่ถึง 50,000 บาทคนทั่วไปจะบอกให้เขาเริ่มออมเดือนละ 10% แบบใจเย็นแต่เขาทำตรงข้ามย้ายจากคอนโดแพงไปห้องเล็กกว่าขายรถที่ผ่อนหนักและลดค่าใช้จ่ายคงที่ลงทันทีบทเรียนคือเขาไม่ได้ถอยหลังเขากำลังดึงออกซิเจนกลับเข้าปอดการเงินของตัวเองกลไกมันโหดกว่านั้นครับสมองมนุษย์เกลียดการเสียสถานะมากกว่าการเสียเงินจริงๆนี่คือ loss aversion ผสมกับ social comparison ที่ทำให้คุณยอมจ่ายเงินเพื่อไม่ให้ใครรู้ว่าคุณกำลังลำบากคุณไม่ได้ซื้อความสบายคุณซื้อหลักฐานปลอมว่าชีวิตยังควบคุมได้ทั้งที่ตัวเลขในบัญชีกำลังบอกอีกเรื่องคนเริ่มเร็วมีสิทธิ์ค่อยๆปรับแต่คนเริ่มช้าต้องใช้ ruthless prioritization แปลว่าเลือกเฉพาะสิ่งที่ทำให้กระแสเงินสดรอดและตัดสิ่งที่มีไว้แค่เลี้ยงอีโก้ค่าเช่าที่สูงเกินไปรถที่ผ่อนเพื่อให้คนอื่นมองว่าดูดี subscription ที่ลืมไปแล้วหรือการกินหรูทุกสัปดาห์เพื่อปลอบใจตัวเองจากงานที่เกลียดทั้งหมดนี้คือรูรั่วไม่ใช่รางวัลชีวิตวิธีทำจริงไม่ซับซ้อนแต่เจ็บให้คุณเปิดรายการค่าใช้จ่าย90 วันย้อนหลังแล้วแบ่งเป็น3 กองแรกคือของจำเป็นต่อการอยู่รอดกอง2คือของเพิ่มพลังทำเงินกอง3คือของที่ซื้อเพื่อรักษาหน้าจากนั้นตัดกอง3ให้ได้อย่างน้อย 50% ภายใน30 วันไม่ใช่ค่อยๆลดแบบนุ่มนวลเพราะสมองคุณจะต่อรองจนสุดท้ายไม่เปลี่ยนอะไรเลยนี่คือเหตุผลที่มินิมอลลิซึมของคนเริ่มช้าไม่ใช่ความชิคมันคือกลยุทธ์สงครามเงินสดถ้าคุณลดค่าใช้จ่ายคงที่ได้เดือนละ 8,000 บาทคุณไม่ได้แค่มีเงินเหลือ 8,000คุณกำลังซื้อความสามารถในการตัดสินใจคืนมาเพราะคนที่ไม่มีเงินสำรองจะถูกบังคับให้รับงานแย่ๆอยู่กับความสัมพันธ์แย่ๆและขายเวลาตัวเองในราคาถูกดูแนวคิดของ The Richest Man in Babylon หนังสือไม่ได้สอนให้รวยด้วยการโชว์แก่นของมันคือจ่ายให้ตัวเองก่อนและอย่าให้รายจ่ายโตเร็วกว่าสติแต่สำหรับคนวัย35ผัวการจ่ายให้ตัวเองก่อนต้องรุนแรงกว่าเดิมไม่ใช่เหลือเท่าไหร่ค่อยเก็บแต่คือหักเงินรอดชีวิตออกก่อนแล้วให้ไลฟ์สไตล์ที่เหลือไปตายเอาเองบางคนจะรู้สึกอายที่ต้องลดมาตรฐานชีวิตผมจะพูดตรงๆนะครับอายตอนย้ายห้องถูกกว่าพังตอนอายุ50อายตอนขายรถถูกกว่าก้มหน้าทำงานที่เกลียดไปอีก20 ปีศักดิ์ศรีที่ซื้อด้วยหนี้ไม่ใช่ศักดิ์ศรีมันคือเครื่องแบบของนักโทษที่ยังยิ้มให้กล้อง
คุณต้องตั้งกฎฉุกเฉิน12 เดือน 1. ลด Fixed Cost ให้เบาที่สุด 2. สร้างเงินสำรองให้ได้อย่างน้อย 3-6 เดือน 3. หยุดซื้อของที่ไม่ได้ช่วยเพิ่มรายได้หรือสุขภาพ 4. ใช้เงินทุกก้อนเหมือนทหารในสนามรบต้องมีภารกิจชัดเจนถ้าเงินก้อนไหนไม่มีภารกิจมันจะถูกอัลกอริทึมโฆษณาและความเหงาของคุณลากไปใช้แทนนี่ไม่ใช่การใช้ชีวิตเล็กลงตลอดไปนี่คือการหดตัวเพื่อดีดกลับเหมือนนักมวยที่ย่อตัวก่อนปล่อยหมัดหนักคนส่วนใหญ่ไม่ยอมย่อเพราะกลัวคนเห็นว่าตัวเองตกลงมาสุดท้ายเลยไม่มีแรงพุ่งกลับไปไหนเลยแต่การทุบอีโก้ยังแก้ได้แค่เงินที่รั่วจากตัวคุณเองมีรูรั่วอีกแบบที่อันตรายกว่าเพราะมันยิ้มให้คุณเรียกคุณว่าเพื่อนเรียกคุณว่าลูกหลานและทำให้คุณรู้สึกผิดทุกครั้งที่คุณพยายามรอดถ้าคุณไม่กล้าจัดการรูรั่วนี้เงินที่คุณประหยัดมาจะถูกคนอื่นใช้แทนคุณบางคนคิดว่าตัวเองไม่มีปัญหาเรื่องใช้เงินเพราะไม่ได้ซื้อของฟุ่มเฟือยมากไม่ได้เที่ยวหรูไม่ได้อวดรวยแต่ลองดูดีๆเงินของคุณอาจไม่ได้หายไปกับของมันหายไปกับคำว่าเกรงใจคนเริ่มช้าตายทางการเงินไม่ใช่เพราะใจดำแต่เพราะใจอ่อนกับคนที่ไม่เคยร่วมรับผลลัพธ์กับคุณกฎที่ 2 ตัดวงจรคนสูบเงินอย่างเยือกเย็นครับนี่คือข้อที่หลายคนฟังแล้วจะไม่สบายใจเพราะมันไม่ได้แตะกระเป๋าสตางค์อย่างเดียวมันแตะภาพของคุณว่าเป็นคนดีคนวัย35 บวกจำนวนมากไม่ได้แบกแค่ค่าใช้จ่ายตัวเองแต่แบกภาษีสังคมงานเลี้ยงของขวัญเงินยืมเพื่อนชวนลงทุนญาติชวนช่วยและบทบาทเดอะแบกที่ไม่มีวันเกษียณปัญหาคือทุกคนเรียกสิ่งนี้ว่าน้ำใจทั้งที่บางครั้งมันคือระบบดูดเลือดที่แต่งตัวเป็นความสัมพันธ์ลองดูเคสธรรมดาในออฟฟิศไทยพนักงานคนหนึ่งเงินเดือน 45,000 บาทแต่ทุกเดือนมีค่าเลี้ยงรุ่นงานวันเกิดหารของขวัญและช่วยญาติหมุนเงินคนรอบตัวบอกว่าแค่นี้เองอย่าคิดมากแต่พอสิ้นเดือนเขาเหลือ 2,000 บาทบทเรียนคือคำว่าแค่นี้เองของคนอื่นเมื่อรวมกันแล้วกลายเป็นอนาคตทั้งชีวิตของคุณกลไกที่ทำให้คุณปฏิเสธยากคือ guilt loop สมองเชื่อมโยงการปฏิเสธกับการถูกตัดออกจากกลุ่ม RAS ของคุณจึงสแกนหาสัญญาณว่าใครจะโกรธใครจะนินทาใครจะมองว่าคุณเปลี่ยนไปแล้วคอร์ติซอลก็ขึ้นคุณเลยเลือกจ่ายเงินเพื่อซื้อความสงบระยะสั้นแม้ระยะยาวบัญชีคุณจะถูกเฉือนทีละชิ้นนี่คือด้านมืดของความเป็นคนดีคนบางคนไม่ได้ตั้งใจทำร้ายคุณแต่ระบบความสัมพันธ์ทำให้เขาได้ประโยชน์จากความใจอ่อนของคุณถ้าทุกครั้งที่เขาลำบากคุณช่วยทันทีสมองเขาจะเรียนรู้ว่าคุณคือแหล่งสภาพคล่องคุณไม่ได้ช่วยให้เขาโตคุณกำลังฝึกให้เขาพึ่งพาคุณเหมือน ATM ที่มีความรู้สึกใน3ก๊กคนที่รอดไม่ใช่คนที่ใจดีที่สุดเสมอไปซูมาอี้ชนะเพราะรู้ว่าเมื่อไหร่ต้องนิ่งเมื่อไหร่ต้องถอยและเมื่อไหร่ต้องไม่เปิดทรัพยากรของตัวเองให้คนอื่นอ่านออกนี่ไม่ใช่การสอนให้คุณเป็นคนเย็นชาแต่มันคือการสอนให้คุณมีขอบเขตเพราะคนไม่มีขอบเขตจะถูกคนมีความต้องการใช้เป็นสะพานเดินข้ามเสมอวิธีปฏิบัติข้อแรกคือสร้างประโยคปฏิเสธสำเร็จรูปไม่ต้องอธิบายยาวเพราะการอธิบายยาวคือการเปิดช่องให้เขาต่อรองเช่นช่วงนี้ผมล็อกแผนการเงินไว้แล้วช่วยไม่ได้หรือเดือนนี้ผมมีภารกิจเงินสำรองไม่สะดวกออกให้สั้นสุภาพปิดประตูและไม่ขอโทษเกินจำเป็นข้อ 2. ตั้งงบความสัมพันธ์เงินช่วยครอบครัวเงินเข้าสังคมเงินของขวัญต้องมีเพดานรายเดือนเหมือนค่าเช่าถ้าเต็มแล้วคือเต็มไม่ใช่ดึงจากเงินเก็บฉุกเฉินมาเติมถ้าคุณไม่ตั้งเพดานคนอื่นจะตั้งความคาดหวังแทนคุณและความคาดหวังของคนอื่นมักแพงกว่าวินัยของคุณเสมอข้อ 3. แยกคนเดือดร้อนจริงออกจากคนใช้ชีวิตประมาทคนเดือดร้อนจริงต้องการทางออกคนประมาทต้องการคนจ่ายผลลัพธ์ให้ถ้าคนเดิมยืมซ้ำด้วยเหตุผลเดิมแต่ไม่เคยเปลี่ยนพฤติกรรมเดิมนั่นไม่ใช่ความช่วยเหลือแล้วครับนั่นคือการร่วมลงทุนในความไม่รับผิดชอบของเขาลองตรวจตัวเองตรงนี้ใน30 วันที่ผ่านมาคุณจ่ายเงินไปกี่ครั้งเพราะกลัวเสียภาพคนดีมากกว่าตัดสินจากแผนการเงินของตัวเองถ้าคำตอบทำให้คุณอึดอัดนั่นแปลว่าคลิปนี้ไม่ได้พูดถึงคนอื่นและถ้าคุณกล้าพอให้พิมพ์ตัวเลขนั้นไว้ใต้คลิปเพื่อบังคับสมองตัวเองให้ยอมรับว่ารูรั่วนี้มีอยู่จริงตรงนี้ต้องพูดให้ชัดครับการตัดวงจรคนสูบเงินไม่ได้แปลว่าทิ้งครอบครัวหรือเป็นเพื่อนเลวมันแปลว่าคุณหยุดใช้อนาคตของตัวเองเป็นบัตรเครดิตให้ทุกคนรูดถ้าคุณอยากช่วยใครระยะยาวคุณต้องรอดก่อน
เพราะคนที่กำลังจมน้ำไม่มีสิทธิ์เล่นบทฮีโร่กลางทะเลให้ใช้กฎ3ชั้นชั้นแรกช่วยด้วยคำแนะนำก่อนเงินชั้น2ถ้าต้องช่วยเงินให้ช่วยครั้งเดียวพร้อมเงื่อนไขชัดชั้น3ถ้าเขาทำผิดเงื่อนไขซ้ำคุณหยุดทันทีโดยไม่ต้องประชุมครอบครัวนี่คือความเมตตาที่มีโครงสร้างไม่ใช่ความใจอ่อนที่ปลอมตัวเป็นความดีคน 1% ไม่ได้ใจดำกว่าเสมอไปแต่เขาเข้าใจว่าทรัพยากรที่ไร้ขอบเขตจะถูกใช้จนหมดถ้าคุณรู้จักคนที่กำลังติดกับดักเดอะแบกส่งคลิปนี้ให้เขาก่อนที่เขาจะเสียเวลาอีก10 ปีไปกับการพิสูจน์ว่าเป็นคนดีในสายตาคนที่ไม่เคยช่วยเขาสร้างอนาคตนี่ไม่ใช่แชร์แบบยูทูบเบอร์ขอความเมตตาแต่มันคือการยื่นกระจกให้คนที่อาจยังไม่กล้ายอมรับว่าตัวเองกำลังถูกดูดแต่ฟังให้ดีครับต่อให้คุณทุบอีโก้แล้วตัดคนสูบเงินแล้วคุณก็แค่หยุดเลือดไหลคุณยังไม่ได้สร้างเครื่องยนต์ใหม่เพราะคนเริ่มช้าไม่มีสิทธิ์รวยด้วยการประหยัดอย่างเดียวเกมถัดไปจึงไม่ใช่การเก็บเศษเงินให้เก่งขึ้นแต่คือการเพิ่มตัวคูณให้ชีวิตก่อนเวลาที่เหลือจะกลายเป็นศัตรูตัวจริงของคุณคุณอาจคิดว่าถ้าลดรายจ่ายได้แล้วชีวิตการเงินจะปลอดภัยขึ้นถูกครับแต่ยังไม่พอเพราะคนเริ่มช้าไม่ได้แพ้เพราะเก็บเงินไม่เป็นอย่างเดียวเขาแพ้เพราะรายได้โตช้ากว่าอายุและถ้าคุณไม่แก้ตรงนี้ทุกวิธีเก็บเงินจะกลายเป็นแค่การยื้อเวลากฎที่3เพิ่มตัวคูณไม่ใช่แค่เงินออมครับเรานึกภาพคนเงินเดือน 30,000 บาทพยายามประหยัดสุดชีวิตเหลือเก็บเดือนละ 3,000 บาทเขารู้สึกภูมิใจเพราะอย่างน้อยก็เริ่มมีวินัยแต่ถ้าอายุ35แล้วมีเงินเก็บแทบเป็นศูนย์เงิน 3,000 บาทต่อเดือนคือจุดเริ่มต้นที่ดีแต่ไม่ใช่เครื่องยนต์ที่เร็วพอจะพาคุณหนีเกมนี้ได้คุณไม่ได้ต้องการแค่กระปุกเงินที่ใหญ่ขึ้นคุณต้องการรายได้ที่มีแรงดันสูงกว่าเดิมปัญหาคือคนส่วนใหญ่ติดกับดักประหยัดแบบผิดโฟกัสตัดกาแฟตัดของกินตัดความสุขเล็กๆแต่ไม่เคยตัดเวลาที่เสียไปกับทักษะมูลค่าต่ำนี่เหมือนคนพยายามวิทน้ำออกจากเรือรั่วแต่ไม่เคยถามว่าเรือลำนี้มีเครื่องยนต์หรือเปล่าวินัยการออมสำคัญแต่ถ้ารายได้ไม่โตวินัยนั้นจะเริ่มกลายเป็นคุกทางอารมณ์คุณจะเริ่มเกลียดชีวิตประหยัดทั้งที่ปัญหาจริงคือคุณยังไม่มีตัวคูณคือ High Income Skill ไม่ใช่คำหรูในอินเทอร์เน็ตมันคือทักษะที่ทำให้1 ชั่วโมงของคุณแพงขึ้นเช่น Sales Copywriting Data AI Workflow Video Editing Coding Negotiation Project Management หรือภาษาอังกฤษเชิงธุรกิจทักษะพวกนี้ไม่ได้รวยเร็วแต่เพิ่มอำนาจต่อรองเพราะตลาดไม่ได้จ่ายตามความเหนื่อยตลาดจ่ายตามมูลค่าที่คุณแก้ปัญหาได้ดูคนทำงาน2 คนในบริษัทเดียวกันคนแรกทำงานหนักรับงานทุกอย่างแต่ไม่เคยเพิ่มทักษะที่ตลาดแย่งตัวคนที่2ใช้เวลา90 วันหลังเลิกงานฝึกทำรีพอร์ตด้วย Data Tool และ AI จนลดเวลางานทีมได้ครึ่งหนึ่งคนแรกได้คำชมว่าอดทนคนที่2ได้โอกาสย้ายตำแหน่งหรือรับงานนอกที่มีราคาบทเรียนคือโลกทุนนิยมไม่ได้ให้รางวัลกับคนเหนื่อยที่สุดมันให้รางวัลกับคนที่ทำให้ปัญหาของคนอื่นหายเร็วที่สุดถ้าคุณเริ่มช้าคุณต้องทำให้ชั่วโมงของตัวเองหยุดเป็นแรงงานราคาถูกกลไกจิตวิทยาที่ทำให้คนติดตรงนี้คือ comfort bias สมองชอบสิ่งที่คุ้นเคยแม้มันจะพาคุณจนงานเดิมเงินเดิมทักษะเดิมให้ความรู้สึกปลอดภัยเพราะมันไม่กระตุ้นคอร์ติซอลมากเท่าการเริ่มเรียนสิ่งใหม่แต่ความปลอดภัยแบบนี้คือยานอนหลับมันทำให้คุณไม่เจ็บวันนี้เพื่อให้คุณตื่นมาเจ็บหนักกว่าเดิมตอนอายุ 45วิธีใช้กฎนี้ให้เริ่มจากสมการ3 ช่องแรกงานประจำที่เลี้ยงชีวิตช่องที่2ทักษะตัวคูณที่เพิ่มรายได้ช่องที่3ตลาดที่ยอมจ่ายเงินจริงถ้าคุณเรียนทักษะที่ไม่มีตลาดคุณกำลังสะสมความรู้เพื่อปลอบใจถ้าคุณทำงานหนักแต่ไม่สร้างทักษะคุณกำลังขายแรงในราคาที่ระบบกำหนดและถ้าคุณอยากเร่งเงินวัย35คุณต้องล็อกเวลา10 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ให้ทักษะตัวคูณไม่ใช่เวลาที่เหลือจากความเหนื่อยแต่เป็นเวลาที่ถูกจองเหมือนนัดหมอเพราะนี่ไม่ใช่งานอดิเรกนี่คือการผ่าตัดอนาคตของคุณให้ทำแบบนี้6 เดือนเลือกทักษะเดียวห้ามเปลี่ยนทุก2 สัปดาห์สร้างผลงานจริง10 ชิ้นไม่ใช่เรียนคอร์ส10 คอร์สเอาผลงานไปเสนอตลาดเล็กๆก่อนเพื่อนเจ้าของร้านธุรกิจท้องถิ่นนายจ้างเก่าหรือแพลตฟอร์มฟรีแลนซ์เป้าหมายแรกไม่ใช่รวยเป้าหมายแรกคือให้ตลาดยอมจ่ายแม้แค่ 1,000 บาทเพราะเงินก้อนแรกจากทักษะใหม่จะสอนสมองว่าคุณไม่ได้เป็นแค่ลูกจ้างของอดีตอีกต่อไปเราใกล้จะถึงข้อที่ผมพูดไว้ตั้งแต่ต้นแล้วครับข้อที่คนดูหลายคนจะไม่เชื่อว่ามันอยู่ในชีวิตตัวเอง
แต่ก่อนถึงตรงนั้นลองตอบตัวเองเงียบๆใน7วันที่ผ่านมาคุณใช้เวลากี่ชั่วโมงเพื่อเพิ่มราคาชั่วโมงของตัวเองไม่ใช่ดูคลิปไม่ใช่เซฟโพสต์แต่ลงมือสร้างผลงานจริงถ้าคำตอบคือ0ปัญหาไม่ใช่คุณไม่มีเวลาปัญหาคือเวลาของคุณยังถูกคนอื่นจองหมดแล้วและนี่คือจุดที่คนเริ่มช้าต้องเลิกโกหกตัวเองถ้าคุณเพิ่มตัวคูณได้คุณจะเริ่มหายใจได้แต่รายได้ที่เพิ่มขึ้นยังไม่ใช่ความมั่งคั่งเพราะถ้าคุณยังเป็นผู้บริโภคเต็มตัวเงินใหม่จะไหลกลับเข้าระบบเร็วกว่าเดิมตรงนี้แหละครับที่เกมเปลี่ยนคนส่วนใหญ่หาเงินเพิ่มเพื่อซื้อชีวิตเดิมในเวอร์ชั่นแพงขึ้นแต่คนที่เร่งตัวเองทันจะใช้เงินและทักษะใหม่สร้างแหล่งรายได้ที่ไม่ต้องประกาศให้ใครรู้รายได้ที่เงียบกว่าแต่ทรงพลังกว่าคุณไม่ต้องลาออกไม่ต้องทำตัวเป็น CEO บนโซเชียลแต่ต้องเริ่มสร้างบางอย่างที่ขายได้ก่อนที่ชีวิตคุณจะเหลือรายได้เพียงช่องเดียวให้ระบบบีบคอกฎที่ 4 เปลี่ยนจากผู้บริโภคเป็นผู้ผลิตครับภาพที่คนส่วนใหญ่คุ้นคือเลิกงานแล้วใช้เงินสั่งอาหารดูของออนไลน์ผ่อนของใหม่เพื่อชดเชยวันที่เหนื่อยมันดูเหมือนการพักแต่จริงๆคือระบบกำลังดูดพลังงานคุณ2ชั้นแรกดูดเงินชั้นที่2ดูดเวลาที่ควรถูกใช้สร้างสินทรัพย์เล็กๆของคุณผู้บริโภคจ่ายเพื่อให้รู้สึกดีผู้ผลิตสร้างบางอย่างให้คนอื่นยอมจ่ายกับดักของวัย35คือคุณมีภาระมากจนไม่กล้าเริ่มคิดว่าธุรกิจต้องใช้เงินทุนต้องมีทีมต้องมีโลโก้ต้องมีความพร้อมนี่คือภาพลวงตาที่ทำให้คุณช้าอีกในยุคนี้ Stealth Income ไม่จำเป็นต้องเริ่มจากหน้าร้านมันเริ่มจากทักษะเล็กๆที่แปลงเป็นผลลัพธ์ให้คนอื่นเขียนเพจให้ร้านค้าทำคลิปสั้นให้ธุรกิจวางระบบ Excel ให้ทีมขายสอนภาษาเฉพาะทางทำเทมเพลตทำอีบุ๊กทำเซอร์วิสรายเดือนไม่หรูแต่เก็บเงินได้จริงเคสที่เห็นชัดคือคนทำงานประจำที่เริ่มจากงานเล็กมากเขาช่วยร้านอาหารแถวบ้านจัดรูปเมนูทำโพสต์และวางตารางโปรโมชั่นเจ้าของร้านไม่ได้สนใจว่าเขามีบริษัทหรือไม่เจ้าของร้านสนใจว่ายอดสั่งเพิ่มไหมคนทั่วไปมองว่านี่เป็นงานจุกจิกแต่คนที่เข้าใจเกมจะเห็นว่านี่คือสินทรัพย์ต้นแบบเพราะถ้าทำให้ร้านหนึ่งได้ผลคุณทำซ้ำกับร้านที่2ร้านที่3ได้รายได้ที่2ไม่ได้เริ่มจากไอเดียใหญ่มันเริ่มจากปัญหาเล็กที่มีคนยอมจ่ายซ้ำกลไกสำคัญคือ identity shift ตราบใดที่คุณเห็นตัวเองเป็นผู้บริโภคสมองจะถามว่าเดือนนี้ซื้ออะไรดีแต่เมื่อคุณเห็นตัวเองเป็นผู้ผลิตสมองจะถามว่าเดือนนี้สร้างอะไรที่ขายได้นี่คือ RAS ทำงานระบบกรองข้อมูลในสมองจะเริ่มมองเห็นโอกาสที่เมื่อก่อนคุณมองข้ามร้านที่ทำเพจแย่เพื่อนที่ขายของแต่ไม่มีระบบคนรู้จักที่มีปัญหาเอกสารธุรกิจเล็กที่ตอบลูกค้าช้าทุกอย่างกลายเป็นโจทย์ไม่ใช่แค่เรื่องผ่านตาแต่ต้องเตือนให้ชัด Stealth Income ไม่ใช่การเปิด5เพจแล้วไม่ทำอะไรจริงไม่ใช่สมัคร Affiliate ทุกอย่างไม่ใช่ลงทุนเหรียญเพราะหวังให้เงินทำงานแทนนั่นคือความขี้เกียจที่แต่งตัวเป็น Passive Income รายได้ที่2ในช่วงแรกต้อง Active มากคุณต้องขายต้องส่งงานต้องโดนปฏิเสธต้องปรับราคามันไม่สวยแต่มันจริงคนเริ่มช้าไม่มีสิทธิ์ดูถูกเงินก้อนเล็กถ้าเงินก้อนเล็กนั้นเปิดประตูให้ทักษะคุณมีตลาดวิธีปฏิบัติคือใช้กฎ1ปัญหา1ข้อเสนอ1ช่องทางเลือกปัญหาที่คุณแก้ได้จริงเขียนข้อเสนอให้ชัดว่าใครจะได้ผลลัพธ์อะไรภายในกี่วันแล้วใช้ช่องทางเดียวในการหาลูกค้า30วันอย่าเริ่มด้วยการทำแบรนด์ใหญ่เริ่มด้วยประโยคง่ายๆว่าผมช่วยให้ร้านคุณมีโพสต์ขายของ12ชิ้นต่อเดือนพร้อมตารางลงและข้อความตอบลูกค้าหรือผมช่วยจัดไฟล์บัญชีรายรับรายจ่ายให้ดูรู้เรื่องภายใน3วันข้อเสนอที่ดีต้องจับต้องได้ไม่ใช่คำว่าเดี๋ยวช่วยดูให้ตั้งเป้าแรกให้ชัดรายได้ที่2เดือนละ 3,000 บาทต่อไป 7,000 บาทต่อไป 15,000 บาทอย่าดูถูกตัวเลขนี้เพราะถ้าคุณมีเงินเดือน 35,000 บาทแล้วสร้างรายได้เสริม 10,000 บาทคุณไม่ได้แค่เพิ่มเงิน 10,000คุณเพิ่มอัตราเร่งของพอร์ตชีวิตเกือบ 30%ถ้าเงินก้อนนี้ไม่ถูกใช้โชว์ไม่ถูกเอาไปอัปเกรดไลฟ์สไตล์มันจะกลายเป็นกระสุนสำหรับกฎสุดท้ายนี่คือจุดที่วิธีเก็บเงินเริ่มเปลี่ยนจากการอดทนเป็นการออกแบบระบบ Release ตรงนี้สั้นๆครับถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกหนักไม่แปลกเลยเพราะการเริ่มใหม่ตอน35ไม่ได้เบาคุณไม่ได้ขี้แพ้ที่รู้สึกเหนื่อยแต่คุณจะเสียเปรียบจริงถ้าปล่อยให้ความเหนื่อยเป็นเหตุผลให้ไม่เริ่มให้ทำแบบไม่ประกาศไม่ต้องโพสต์ว่ากำลังสร้างตัวไม่ต้องบอกญาติไม่ต้องเถียงกับเพื่อนสร้างเงียบๆรับงานเงียบๆเก็บเงินเงียบ
Stealth Wealth เริ่มจาก Stealth Income เพราะทันทีที่คนรอบตัวรู้ว่าคุณมีเงินเพิ่มภาษีสังคมจะเริ่มหาทางกลับเข้ามาและถ้าขอบเขตคุณยังไม่แข็งรายได้ใหม่จะกลายเป็นอาหารของคนเดิมนี่คือเหตุผลที่บางคนหาเพิ่มเท่าไหร่ก็ไม่รวยขึ้นสักทีแต่ต่อให้คุณมีรายได้ที่2แล้วคุณยังเหลือบททดสอบสุดท้ายบทที่คนเริ่มช้ากลัวที่สุดเพราะมันเกี่ยวกับความเสี่ยงคนส่วนใหญ่พูดว่ากลัวเสี่ยงแต่พวกเขาเสี่ยงกับเงินเฟ้อเสี่ยงกับรายได้ช่องเดียวเสี่ยงกับวัยเกษียณที่ไม่มีแผนทุกวันความเสี่ยงที่น่ากลัวที่สุดจึงไม่ใช่ความผันผวนในพอร์ตแต่คือชีวิตที่ดูนิ่งจนคุณไม่รู้ว่ามันกำลังจมกฎที่ 5 ใช้ความเสี่ยงที่คำนวณแล้วครับนี่คือข้อที่ผมปักหมุดไว้ตั้งแต่ต้นและเป็นข้อที่คนจำนวนมากไม่อยากฟังเพราะมันทำลายคำปลอบใจที่ว่าแค่กระจายความเสี่ยงไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ถึงสำหรับคนเริ่มเร็ววิธีนั้นอาจพอไหวแต่สำหรับคนที่เริ่มตอน35หรือมากกว่านั้นการเล่นปลอดภัยแบบไม่มีแรงส่งอาจเป็นความเสี่ยงที่แพงที่สุดคุณไม่ได้มีเวลามากพอจะทำเหมือนคนที่เริ่มตั้งแต่อายุ22ต้องเข้าใจก่อนว่าเสี่ยงที่คำนวณแล้วไม่ใช่การพนันการพนันคือเอาเงินไปวางบนสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้และหวังให้โชคเข้าข้างความเสี่ยงที่คำนวณแล้วคือการเลือกสนามที่คุณเข้าใจจำกัดความเสียหายล่วงหน้าและเพิ่มขนาดเดิมพันเมื่อคุณมีความรู้มากขึ้นมันเหมือนนักมวยขึ้นชกไม่ใช่เดินหลับตาเข้าไปให้โดนต่อยแต่ฝึกอ่านคู่ต่อสู้วางการ์ดและรู้ว่าหมัดไหนแลกได้หมัดไหนห้ามแลกปัญหาของคนวัย35คือกลัวขาดทุนจนยอมขาดโอกาสถือเงินสดมากเกินไปเพราะรู้สึกปลอดภัยแต่เงินสดที่นอนนิ่งนานๆถูกเงินเฟ้อกัดทุกปีอีกฝั่งหนึ่งคือคนที่กลัวไม่ทันแล้วพุ่งเข้าเก่งกำไรซื้อทุกอย่างที่คนพูดถึงทั้งหุ้นร้อนคริปโตกองทุนธีมแปลกๆ2 กลุ่มนี้เหมือนกันตรงที่ไม่ได้คิดเป็นระบบคนแรกถูกความกลัวคุมคนที่2ถูกโดพามีนคุมและตลาดไม่เมตตาทั้งคนกลัวกับคนโลภเคสคลาสสิกในโลกการเงินคือกองทุน Long Term Capital Management มีคนเก่งระดับสูงใช้โมเดลซับซ้อนและเคยทำผลตอบแทนโดดเด่นแต่เมื่อใช้ leverage หนักเกินไปและเชื่อว่าโมเดลครอบคลุมความจริงทั้งหมดวิกฤตตลาดก็ทำให้ความมั่นใจพังลงอย่างรวดเร็วบทเรียนไม่ใช่ว่าคนฉลาดลงทุนไม่ได้บทเรียนคือถ้าคุณไม่จำกัดดาวไซด์ความฉลาดก็กลายเป็นอาวุธที่หันกลับมายิงตัวเองสำหรับคุณความเสี่ยงที่คำนวณแล้วจึงต้องเริ่มจากคำถามว่าถ้าผิดผมเสียได้แค่ไหนโดยไม่พังวิธีปฏิบัติให้ใช้ระบบ3ชั้นชั้นแรกเงินกันตาย6 เดือนนี่ไม่ใช่เงินลงทุนและห้ามเอาไปเสี่ยงเพื่อเร่งรวยเพราะถ้าไม่มีฐานกันตายคุณจะถูกบังคับขายสินทรัพย์ตอนตลาดลงชั้นที่2เงินลงทุนแกนหลักเลือกสินทรัพย์ที่คุณเข้าใจจริงเช่นกองทุนดัชนีหุ้นคุณภาพหรือสินทรัพย์ที่มีกระแสเงินสดชั้นที่3เงินเร่งสปีดเป็นเงินส่วนน้อยที่ใช้กับโอกาสโฟกัสสูงกว่าแต่ต้องมีกรอบขาดทุนชัดเจนถ้าคุณไม่มี3ชั้นนี้คุณไม่ได้ลงทุนคุณกำลังผสมเงินทุกประเภทจนสมองตัดสินใจมั่วคนเริ่มช้าต้องโฟกัสมากกว่าคนรวยคนรวยกระจายความเสี่ยงเพื่อรักษาทรัพย์แต่คนกำลังสร้างตัวต้องเลือกสนามไม่กี่สนามที่เข้าใจลึกคำว่าโฟกัสไม่ได้แปลว่าทุ่มหมดหน้าตักมันแปลว่าคุณไม่ซื้อทุกอย่างเพราะกลัวตกขบวนคุณเลือก 1-2 เครื่องมือหลักศึกษางบศึกษาค่าธรรมเนียมศึกษาความผันผวนศึกษาว่าทำไมมันควรโตแล้วลงทุนตามแผนไม่ใช่ตามอารมณ์ตลาดรายวันถ้าคุณมีรายได้เสริมจากข้อ4ให้แบ่งเงินนั้นเป็นเงินเร่งสปีดเช่น 70% เข้าพอร์ตแกนหลัก 20% เพิ่มทักษะหรือเครื่องมือทำเงิน 10% ใช้ทดลองโอกาสเสี่ยงสูงที่คุณรับเสียได้ตัวเลขปรับได้แต่หลักการห้ามเปลี่ยนเงินลงทุนต้องมีหน้าที่ก่อนออกจากบัญชีไม่ใช่เห็นอะไรน่าสนใจก็โยนเงินใส่เหมือนแมงเม่าบินเข้าหาไฟเพราะตลาดไม่ได้ลงโทษคนไม่รู้ทันทีแต่มันสะสมบินไว้แล้วเก็บทีเดียว retention ตรงนี้สำคัญถ้าคุณฟังแล้วคิดว่าผมยังมีเงินไม่พอลงทุนให้ย้อนกลับไปดู4ข้อก่อนหน้าทุบอีโก้เพื่อลด cash burn ตัดคนสูบเงินเพื่ออุดรูรั่วเพิ่มตัวคูณเพื่อขยายรายได้สร้างรายได้ที่2เพื่อมีกระสุนข้อ5ไม่ได้รออยู่เดียวๆมันคือปลายทางของระบบทั้งหมดถ้าคุณข้ามขั้นคุณจะเอาความหวังไปเสี่ยงแทนเอาแผนไปลงทุนและนี่คือความจริงที่ต้องกลืนปีแรกของแผนนี้จะไม่สบายคุณจะดูจนลงในสายตาคนอื่นคุณจะปฏิเสธบ่อยขึ้นคุณจะเรียนหลังเลิกงานคุณจะสร้างงานเล็กๆที่ยังไม่มีใครปรบมือให้คุณจะลงทุนแบบน่าเบื่อกว่าที่โซเชียลชอบพูดแต่สิ่งที่เกิดขึ้นใต้พื้นดินคือรากของชีวิตคุณกำลังเปลี่ยนทิศ
closing punch ของข้อสุดท้ายคือแบบนี้ครับคนเริ่มช้าไม่ต้องการปาฏิหาริย์คุณต้องการโครงสร้างที่บังคับให้ตัวเองเลิกเลือดไหลเพิ่มแรงส่งสร้างรายได้และเสี่ยงอย่างมีกรอบถ้าคุณยังรอให้ชีวิตพร้อมก่อนค่อยเริ่มคุณไม่ได้รอเวลาเหมาะสมคุณกำลังยอมให้เวลาที่เหลือค่อยๆกลายเป็นเจ้าหนี้ของคุณถ้าฟังมาถึงตรงนี้คุณน่าจะเห็นแล้วว่าปัญหาของคนเริ่มช้าไม่ใช่แค่เงินน้อยแต่คือชีวิตทั้งระบบถูกออกแบบให้เงินไหลออกง่ายกว่าไหลเข้าคุณไม่ได้แพ้เพราะไม่มีวินัยอย่างเดียวคุณแพ้เพราะอีโก้ความสัมพันธ์ทักษะรายได้และความกลัวเสี่ยงมันจับมือกันล็อกคุณไว้เงียบๆถ้าไม่รื้อระบบเดิมวิธีเก็บเงินทุกวิธีจะเป็นแค่ผ้าปิดแผลบนแผลที่ยังถูกกรีดซ้ำกฎแรกทุบอีโก้ทิ้งเพื่อปลดเงินสดที่ถูกขังไว้ในภาพลักษณ์กฎที่ 2 ตัดวงจรคนสูบเงินเพราะความใจดีที่ไร้ขอบเขตคือรูรั่วระยะยาวกฎที่ 3 เพิ่มตัวคูณไม่ใช่แค่บีบรายจ่ายเพราะชั่วโมงของคุณต้องแพงขึ้นกฎที่ 4 เปลี่ยนเป็นผู้ผลิตเพื่อสร้างรายได้ที่ไม่ต้องขออนุญาตใครและกฎที่ 5 ใช้ความเสี่ยงที่คำนวณแล้วเพื่อให้เงินที่รอดมาได้มีสนามเติบโตทั้งหมดนี้ไม่ใช่5เทคนิคแยกกันแต่มันคือแผนปรับโครงสร้างชีวิตสำหรับคนที่ไม่มีเวลามากพอจะโลกสวยตอนนี้คุณมีทางแยกชัดเจนทางแรกใช้ชีวิตเหมือนเดิมแล้วหวังว่าความประหยัดเล็กๆจะช่วยชดเชยเวลาที่หายไปทางที่ 2 ยอมกลืนยาขม 1-2 ปีลดสิ่งที่ต้องลดตัดสิ่งที่ต้องตัดฝึกสิ่งที่ต้องฝึกและลงทุนด้วยแผนที่ไม่หลอกตัวเองไม่มีใครทำแทนคุณได้ครับแต่ก็ไม่มีใครมีสิทธิ์ยึดอนาคตคุณไว้ถ้าคุณเริ่มเอาคืนอย่างมีระบบนี่ไม่ใช่ความหวังแบบมโนแต่มันคือความหวังที่มีใบเสร็จเป็นการลงมือทำถ้าคลิปนี้ทำให้คุณเห็นว่าวิธีเก็บเงินของคุณยังขาดโครงสร้างกดเซฟไว้ครับไม่ใช่เพื่อเก็บคลิปสวยๆไว้ดูทีหลังแต่เพื่อกลับมาเช็คซ้ำว่า5กฎนี้คุณทำจริงครบหรือยังเพราะคนที่เริ่มช้าไม่มีพื้นที่ให้ลืมบทเรียนสำคัญซ้ำๆและถ้าคุณอยากไปต่อคลิปบนหน้าจอตอนนี้จะพาคุณไปดูอีกชั้นหนึ่งของเกมเงินชั้นที่คนหาเงินเพิ่มแล้วก็ยังไม่รวยเพราะจิตใต้สำนึกและนิสัยการใช้เงินยังลากเขากลับไปจุดเดิมถ้าคลิปนี้คือแผนเร่งเครื่องคลิปบนหน้าจอคือการถอดเบรกมือที่คุณอาจไม่รู้ว่าตัวเองยังบินค้างไว้เงินไม่ได้หนีคนเริ่มช้าแต่มันหนีคนที่รู้ตัวแล้วแต่ยังใช้ชีวิตเหมือนยังมีเวลาเหลือไม่จำกัดและนี่คือ Money Control สวัสดีครับ